เมื่อประมาณ15ปีที่แล้วค่ะไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆมาแล้วก็ได้นั่งบานาน่าโบ๊ทด้วยกันโดยตำแหน่งที่สำคัญของบานาน่าโบ๊ทเนี่ยคือตำแหน่งข้างหลังสุดที่คนจะชอบแย่งกันนั่งสุดๆเพราะว่ามีความเข้าใจว่าถ้าได้นั่งหลังสุดเนี่ยจะสามารถควบคุมการบาลานซ์ของเรือได้ก็คือถ้าเจตสกีแกล้งเลี้ยวให้เรือคว่ำเนี่ยคนข้างหลังเนี่ยจะบังคับให้เรือไม่คว่ำได้ทุกคนแย่งกันทุกครั้งวันนั้นไม่มีใครแย่งเลยน่าจะเหนื่อยกันแหละก็เลยแบบขอลองซึ่งเราทำได้ดีมากในการเป็นคีย์แมนวันนั้นเขาเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวขวาเขาเลี้ยวขวาเราเลี้ยวซ้ายเรือไม่คว่ำเลยเรือไม่คว่ำเลยค่ะเราคว่ำลงไปคนเดียวจู่ๆก็ลื่นลงไปคนเดียวโดยที่ไม่มีใครเห็นเลยทุกคนยังสนุกแบบวู้ขึ้นมาวู้เราอยู่ข้างล่างแล้วทุกคนอยู่ตรงนี้ใส่เสื้อชูชีพอยู่ไม่ได้เป็นอะไรคนปกติก็จะโอเคเดี๋ยวเรือเขาก็กลับมารับวินาทีนั้นมันนึกถึงแบบจระเข้น้ำเค็มอะค่ะไม่รู้ว่าที่ชะอำจะมีไหมแต่ว่ามันนึกถึงอะกลัวมากก็เลยคว้าเชือกที่บานาน่าโบ๊ทนั้นไว้มันห้อยระยงระยางอยู่ก็เลยคว้าเชือกไว้บานาน่าโบ๊ทลากเราไปในทะเลค่ะเหมือนเราเป็นจระเข้ตัวหนึ่งเท่านั้นแหละลากกันไปเรื่อยๆพยายามเรียกเพื่อนว่าฉันตกลงมาช่วยรับฉันขึ้นไปหน่อยแต่ว่าไม่มีใครได้ยินเลยพอน้ำก็ตีหน้าลมก็ตีหน้าในกางเกงก็จะหลุดอีกขึ้นฝั่งมาได้ร้องไห้ฝรั่งที่ชายหาดอะค่ะบอกว่าเมื่อกี้เนี้ยถ่ายไว้ด้วยนะที่คุณเล่นบานาน่าโบ๊ทแปลกๆอะถ่ายไว้ด้วยคุณมาดูสิเหมือนการ์ตูนเน็ตเวิร์กเลยอย่างเงี้ยก็แบบไม่ค่ะไม่ได้เล่นค่ะไม่ได้ตั้งใจเรื่องเนี้ยเล่าให้คนฟังครั้งแรกตอนที่ไปกินข้าวกับญาติค่ะที่แบบว่ากินข้าวรวมญาติกันอะไรเงี้ยวันนั้นก็มีลูกพี่ลูกน้องหลายคนไปแล้วทุกคนก็จะมีเรื่องเล่าที่ทำงานที่โรงเรียนที่มหาลัยอะไรเงี้ยหรือแม้แต่น้องบางคนก็แบบมีงานอดิเรกที่น่าสนใจสะสมอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยเราไม่มีเลยแล้วก็เกิดเดทแอร์กับผู้ใหญ่ไม่มีอะไรจะคุยกับผู้ใหญ่จนลุงคนนึงที่แบบเริ่มเมาแล้วหันมาถามว่าไม่มีอะไรจะเล่าบ้างหรอก็เลยเล่าเรื่องนี้ไปพยายามจะให้ทุกคนสงสารค่ะว่าแบบหนูกลัวมากแต่ทุกคนสนุกมากหัวเราะกันแบบเมื่อกี้เลยแล้วก็ลุ้นว่าจะจบยังไงสุดท้ายขึ้นมาได้ไหมแล้วมีจระเข้จริงๆไหมอะไรเงี้ยก็เข้าใจในวันนั้นเลยว่าทุกคนชอบฟังเรื่องซวยๆของคนอื่นนี่เองเราชอบฟังเรื่องที่คนไปเจอปัญหากันมาอะไรเงี้ยชุดความคิดเนี้ยค่ะถูกเอามาใช้จนถึงปัจจุบันด้วยอาชีพการงานของเราอาชีพของเราเรียกเรื่องสวยๆพวกนี้ว่าคอนฟลิกต์เราเป็นนักเขียนค่ะนักเขียนก็เป็นแขนงหนึ่งของการเล่าเรื่องใช่ไหมถามว่าการเล่าเรื่องอ่ะไม่มีคอนฟลิกต์ได้ไหมสมมุติว่าเราลองเล่าเรื่องดูนะแบบไม่มีคอนฟลิกต์ทุกคนฉันไปพูดที่ TEDx มาจบสนุกไหมคะแปลกๆเหมือนกันนะกับอีกแบบนึงทุกคนไปพูดที่ TEDx มาตื่นเต้นขนลุกสู้ปวดฉี่ยืนอยู่ตรงกลางพูดวนไปวนมาคนจะจับได้ไหมวะลุ้นมากว่าจะทันไหมพูดทันไหมออกไปเข้าห้องน้ำทันไหมคนฟังก็จะรู้สึกว่าหรอแล้วสรุปฉี่ราดไหมทนไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาให้คิดต่อเมื่อเราเจอคอนฟ lict นั้นถูกไหมนั่นคือหน้าที่ของเราก็คือการสร้างเมนคาแรคเตอร์ขึ้นมาแล้วก็ใส่คอนฟ lict ใส่ปัญหาทำร้ายทุบตีตัวละครของเราไปจนกว่าเรื่องมันจะสนุกย้อนกลับไปที่คำว่าเมนคาแรคเตอร์ค่ะเมนคาแรคเตอร์ก็เช่นแฮร์รี่พอตเตอร์คังคูไบเจ้าชายน้อยนารูโตะการกล้วยอะไรเงี้ยคนที่เป็นตัวดำเนินเรื่องพวกเราเป็นเมนคาแรคเตอร์กันได้ไหมคะมันนึกภาพไม่ค่อยออกนะว่าเราจะไปทำอะไรวะเราเป็นช้างเหรอเราพิเศษยังไงเหรอที่จะเป็นเมนคาแรคเตอร์นึกภาพไม่ค่อยออกเหมือนกันเรายกตัวอย่างเมนคาแรคเตอร์คนหนึ่งให้ฟังเป็นเด็กอนุบาลค่ะเป็นเด็กประถมแล้วกันอนุบาลอาจจะยังไม่คล่องเด็กประถมเนี่ยจะมีใบให้กรอกประวัติส่วนตัวมีช่องที่ให้ใส่ชื่อเพื่อนที่สนิทที่สุดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้เต็มที่มานุ่นและเบอร์บ้านของนุ่นที่เราท่องได้ขึ้นใจก็นุ่นเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของเราเป็น BFF กันหันไปดูกระดาษของนุ่นเขียนชื่อคนอื่นคือนึกถึงตอนนี้มันก็ขำเนาะแต่ว่าวันนั้นอะมันน้อยใจนะนี่เราสนิทกับนุ่นอยู่ฝ่ายเดียวเหรอวะ
ทำไมเป็นอย่างนี้อะไรหรือคุณจะบอกว่านั่นมันปัญหายุ่มหยิมของเด็กเราโตแล้วอายุ20-30กันแล้วใครจะมานั่งน้อยใจอะไรเงี้ยเคยเป็นเล็บขบไหมคะขำไวจัง เคยเป็นเล็บขบไหมแล้วเป็นเล็บขบแล้วยังจะเดินชนตู้ชนเตียงอะไรอย่างนี้อีกอะใครได้ยินก็คงขำมาเป็นเล็บขบแล้วยังจะซุ่มซ่ามเดินชนอะไรอย่างนี้อีกแต่ว่าตอนที่เดินชนอะเจ็บนะร้องไห้นะน้ำตาไหลอยู่นะมันเจ็บอะเด็กประถมเพื่อนในนุ่นก็ร้องไห้เหมือนกันทุกช่วงวัยเลยค่ะที่เรามีปัญหาที่เรามองว่ามันหยุ่มหยิมอะแต่มันเป็นปัญหาที่หนักสุดๆเลยในตอนนั้นดังนั้นมันจะมีคำพูดหนึ่งที่คนไทยติดพูดกันว่าเดี๋ยวโตไปอะยิ่งกว่านี้อีกโตไปเหนื่อยกว่านี้อีกเป็นผู้ใหญ่ปัญหาใหญ่กว่านี้อีกคือคนพูดอะเขาเกิดมาแล้วเขาโตเลยหรือเปล่าคือเขาไม่เคยผ่านแต่ละช่วงของอายุเลยเหรอเพราะสำหรับเราคิดว่าทุกช่วงในอายุอะเราเจอปัญหาต่างๆที่แตกต่างกันใช่ไหมเด็กอนุบาลก็เนี่ยไม่ใช่เด็กประถมอาจจะอายุแค่7 ขวบ 8 ขวบเขาก็มีปัญหาที่เขากลับบ้านไปเขาร้องไห้ข้ามคืนตื่นเช้ามาก็ยังนึกถึงเรื่องนี้ว่าทำไมเพื่อนไม่รักเราอะไรเงี้ยนั่นคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเด็ก7-8 ขวบดังนั้นเราทุกคนมีปัญหาในทุกๆช่วงวัยทุกๆคนเลยค่ะทุกๆคนมีหมดจะเล็กจะใหญ่ก็เถอะแปลว่าเราเป็นเมนคาแรคเตอร์ได้ปะนี่เรามีคอนฟลิกต์แล้วเนี่ยถูกไหมเราเป็นเมนคาแรคเตอร์ได้นี่เมื่อก่อนไม่เชื่อแบบนี้แหละใครจะไปเป็นได้วะเมนคาแรคเตอร์เมื่อก่อนเลยค่ะแบบเด็กๆเลยคิดแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ของคนที่จะถูกเลือกหรือคนที่จะถูกพิกอัพด้วยอะไรบางอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยเราไม่เคยโดนสุ่มเรียกตอบคำถามเคยโดนไหมเคยโดนสุ่มไหมเราไม่เคยเรียนมาทั้งชีวิตทำไมไม่เคยโดนสุ่มเรียกตอบคำถามวะนี่เราไม่สำคัญขนาดนั้นเลยเหรออาจจะเป็นเพราะชื่อหรือเปล่าเราชื่อธนพรค่ะทนพลใครชื่อธนพรเหมือนกันเนี่ยจะรู้เลยว่าเกิดวันจันทร์ไงลูกผู้หญิงเกิดวันจันทร์ชื่อห้ามมีสระชื่อธนพรไว้แล้วกันไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายใบรายชื่อมีธนพรเยอะแยะเลยเขาจะมาสุ่มเรียกธนพรทำไมถูกปะเขาก็ไปเรียกชื่อที่เขาชื่อที่เตะตาหรือชื่อที่มันดูแบบชื่อแปลกชื่ออะไรอย่างนี้ดีกว่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเราไม่ได้จะบอกว่าเรามีปัญหากับเรื่องนี้นะคะคือการที่ไม่ถูกพิกอัพหรือการที่ต้องเกิดมาชื่อธนพรหรือเกิดวันจันทร์เนี่ยเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยู่แล้วแต่จู่ๆช่วงหนึ่งสังคมก็บอกว่าการที่เราไม่ถูกพิกอัพอะแปลว่าคุณไม่ดีพอการที่เป้าหมายหรือว่าความฝันของคุณมันเล็กน้อยกว่าของคนอื่นอะแปลว่าชีวิตคุณอะคุณค่าน้อยกว่าเขาอะจากธนพรธรรมดากลายเป็นธนพรที่ไม่ดีไม่เก่งแล้วก็เราหมดความมั่นใจในตัวเองความสามารถในเรื่องอะไรบางอย่างที่มันอาจจะมองดูไร้สาระแต่เราก็ยังมองว่าเราทำได้ดีในตอนนั้นเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยในตอนนั้นจู่ๆก็หมดความมั่นใจไปหมดเลยทุกอย่างเหมือนสังคมบอกว่าถ้าคุณอยากจะให้ผู้ใหญ่ชื่นชมอ่ะคุณต้องบอกว่าคุณอยากเป็นนักบินอวกาศหรือเป็นอาชีพที่มันสำคัญกับมวลมนุษยชาติอะไรเงี้ยจริงๆความรู้สึกแบบนั้นอ่ะเป็นความรู้สึกแบบเดียวกันกับวันที่ไปรวมญาติเราก็ได้ฟังเรื่องราวของพี่ๆน้องๆหลายๆคนเขามีอาชีพการงานที่ดีเขามีเกรดเฉลี่ยที่ดีหรือแม้แต่เขามีงานอดิเรกที่ดีมีน้องเราคนหนึ่งมันเชี่ยวชาญเรื่องแมลงมากเลยมันเห็นแค่ปีกแมลงอ่ะมันบอกได้หมดเลยว่าเนี่ยแมลงอะไรเกิดที่ไหนอายุเท่าไหร่โอ้โหมันเก่งอะไรขนาดนั้นวะอันนั้นแต่ว่าไม่ชอบเรียนหนังสือชอบแมลงแต่เราไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าเราพิเศษมากพอที่จะเล่าเรื่องให้คนฟังได้เลยจนกระทั่งได้เล่าเรื่องบานาน่าโบ๊ทวันนั้นเรื่องที่งี่เง่าสุดๆเลยค่ะเรื่องย่อของมันก็คือฉันตกบานาน่าโบ๊ทและฉันกลัวจระเข้จบเรื่องมันมีแค่นั้นไร้สาระสุดๆแต่ฟีดแบ็กของทุกคนในวันนั้นทุกคนตั้งใจฟังมากลุ้นมากเป็นห่วงมากสนุกมากตลกมากฟีดแบ็กในวันนั้นทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าเฮ้ยเรื่องนี้ก็สำคัญเหรอเรื่องนี้ก็พิเศษเหรอวะแค่เรื่องนี้เองนะวันนั้นแบบโอเคหรือว่าเราก็เป็นคนนั้นได้มันทำให้เราเข้าใจเลยว่าเส้นเรื่องของเราอะเรื่องที่เราเล่าเนี่ยมันแตกต่างจากของพี่ๆน้องๆไม่ได้แปลว่ามันไม่มีเรื่องนี้ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีเส้นเรื่องเป็นของตัวเองเราอยู่กันคนละเส้นเรื่องกันค่ะ
เพราะฉะนั้นบทบาทเราแตกต่างกันเป้าหมายของเราความพยายามของเราอุดมการณ์ของเราหรือแม้แต่วัตถุประสงค์ต่างๆในชีวิตเรามันแตกต่างกันหมดเลยแล้วมันเอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้ด้วยเพราะว่าเราอยู่กันคนละเรื่องหนังสือคนละเล่มหนังคนละเรื่องมันเอามาเปรียบเทียบกันได้ยังไงมันคนละเรื่องกันอะไรแบบนั้นเข้าใจเลยว่าเราไม่ต้องมีฝันที่ยิ่งใหญ่แบบคนอื่นก็ได้นี่หว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วเราไม่ต้องอยากจะออกไปผจญภัยตามล่าหาแสงเหนือก็ได้ถ้าเราอยากจะแค่อยู่บ้านกินไก่ทอดแค่นี้ก็แฮปปี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพูดแบบนี้มันดูพูดง่ายแต่ว่ามันพยายามที่จะคิดให้ได้แบบนี้ก็แอบยากเหมือนกันจนถึงวันนี้เราก็ยังแอบไม่มั่นใจกับท็อปิกนี้เท่าไหร่นะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นท็อปิกที่ให้ข้อมูลกับออเดียนซ์ได้น้อยมากไม่มีข้อมูลอะไรเลยคุณได้ข้อมูลคือเราตกจากบานาน่าโบ๊ทมีแค่นั้นเลยตอนนี้เราให้ข้อมูลอะไรกับตรงนี้ได้บ้างวะเราให้ประโยชน์อะไรกับคนได้บ้างวะแต่เราเชื่อว่ามันจะมีคนที่ยังคิดอยู่ว่าเราไม่สำคัญมากพอไม่ว่าด้วยบริบททางสังคมหรือว่าการเรียนหน้าที่การงานทุกอย่างเรามองว่าเราไม่พิเศษมากพอสำหรับโลกใบเนี้ยมองว่าเราเป็นตัวประกอบที่โดนพระเอกยิงตายตั้งแต่ต้นเรื่องอะค่ะที่ไม่มีคัดลับหน้ากระอักเลือดฝากลูกเมียค่ะด้วยไม่มีโอกาสได้สั่งเสียพระเอกมันยิงตายข้างหลังด้วยซ้ำแต่งหน้าไปซะดีเลยโดนยิงข้างหลังเราก็เคยมองว่าเราเป็นคนนั้นเหมือนกันเป็นคนนั้นคนที่โดนยิงตายตั้งแต่ต้นเรื่องมันมีคนที่คิดแบบนี้อยู่แต่ก็นั่นแหละคืออยากถามเหมือนกันว่าแล้วพระเอกอะอะไรทำให้เขาได้เป็นพระเอกทำให้เขาได้เป็นตัวลีดของเรื่องนี้เอาง่ายๆแฮร์รี่พอตเตอร์มีอะไรที่ทำให้ได้เป็นเมนคาแรคเตอร์หรอมีความฝันมีความตั้งใจความพยายามมีความกล้าหาญและมีความสำเร็จเราคนธรรมดาอย่างพวกเราไม่มีหรอเรามีหมดเลยแต่แค่สเกลมันเล็กกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เท่านั้นเองเราขอยกตัวอย่างในคนเดิมแล้วกันแฮร์รี่พอตเตอร์มาไหนๆก็มาละแฮร์รี่ความพยายามของแฮร์รี่คืออยากจะปกป้องทุกคนที่เป็นที่รักให้ได้ความพยายามของเราในวันหนึ่งเราอยากจะทอดไก่ให้ได้อร่อยแบบที่แม่ทอดแล้วเราทำยังไงล่ะอุปสรรคของมันความกล้าหาญของแฮร์รี่พอตเตอร์คือต้องออกไปต่อสู้กับศาสตร์มืดเนี่ยแหละถึงจะทำได้ความกล้าหาญของเราคือจังหวะที่บีบน้ำปลาลงไปตอนหมักไก่อะค่ะคุณชิมไม่ได้นี่หว่าคุณบีบเยอะไปก็เค็มน้อยไปก็จืดนั่นคือความกล้าหาญของคุณเลยนะว่าคุณหมักไก่ได้เก่งแค่ไหนเราจะรู้ผลอีกทีตอนที่ทอดออกมาแล้วความสำเร็จของเขาคือโอเคแฮปปี้เอนดิ้งความสำเร็จของเรามันอร่อยมากอร่อยสุดๆไก่วันนั้นแฮปปี้นั่งกินไก่ดูทีวีแฮร์รี่พอตเตอร์ทอดไก่ได้ไหมคะไม่รู้ก็เราจะไม่เปรียบเทียบกันอยู่แล้วแฮร์รี่คงไม่แบบเอาแล้วเธออะสู้กับศาสตร์มืดได้ไหมเราคงไม่มาขิงกันกับแฮร์รี่ในเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่คนละเรื่องกันแต่เส้นเรื่องของเราอะมันเล็กมากบางคนอาจจะมองว่าโหเส้นเรื่องของเรานี่มันเส้นหมี่เลยด้วยซ้ำไม่ใช่แค่เส้นเล็กแล้วล่ะแต่ว่าเชื่อถือว่าต่อให้เส้นเรื่องมันเล็กอะหรือว่าเราจะรู้สึกว่าเรามันธรรมดามากๆเลยว่ะแต่ว่าคุณยังมีเส้นเรื่องตรงนั้นอะที่เป็นของคุณเองอะแล้วคุณก็พิเศษแล้วคุณเก่งแล้วคุณกล้าหาญมากพอที่จะเป็นเมนคาแรคเตอร์ในเรื่องนั้นนะคะประมาณนี้ค่ะ